ความไม่ถูกต้องในตัวเรานั้นเราเองอาจจะไม่รู้ตัวเราเองอาจจะไม่รู้ไม่เห็นเพราะเราไม่ได้อาจจะไม่ได้ใส่ใจขาดความใส่ใจในการตรวจตาดูตัวของเราเองถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนหน้าตาของเราอาจจะไปเลอะเทอะเปื้อนขี้ฝุ่นขี้ใยอะไรต่ออะไรแต่คนอื่นเขาอาจจะเห็นก็อาจจะรู้ในความผิดในความเลอะเทอะของเราเพราะในการอยู่ร่วมกันนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงพุทธานุญาตให้วันออกพรรษานั้นเป็นวันมหาปูรณาคำว่าปูรณานั้นก็คืออนุญาตให้หมู่พวกที่อยู่ร่วมกันถ้าหากเห็นว่าเราเองนั้นผิดพลาดไม่ถูกต้องหรือยังหละหลวมยังประมาทก็ให้ตักเตือนด้วยเมตตาได้เรายินดีที่จะรับฟังแล้วก็จะรีบแก้ไขจะไม่ถือทิฏฐิมานะความดื้อรั้นกันทุรังเมื่อเราภาวนาแล้วเราก็ต้องมีจิตที่ผูกมัดอยู่กับคำที่เรากล่าวภาวนาออกไปการหมู่เพื่อนเขาเห็นว่าเราไม่ถูกต้องยังหละหลวมหรือยังประมาทเขาก็ตักเตือนมาด้วยเมตตาเราก็จะยินดีฟังเราก็จะรีบแก้ไขรีบชำระให้มันถูกต้องให้มันดีงามยิ่งขึ้นเราจะไม่ปล่อยให้กิเลสเข้ามาครอบงำสร้างความขัดเคืองสร้างความโกรธเคืองหรือไม่พอใจในหมู่เพื่อนผู้ที่ตักเตือนเราด้วยเมตตาขึ้นมานี่จึงเรียกว่าการภาวนาในการที่พวกเราอยู่กันมาตลอดพรรษาจนกระทั่งถึงวันออกพรรษาด้วยความปลอดภัยไม่มีภัยอันตรายเกิดขึ้นมาต่อชีวิตต่อสุขภาพหรือต่อข้อปฏิบัติของพวกเราเองก็นับว่าเป็นความโชคดีที่สุดของพวกเราเพราะการดำเนินชีวิตนั้นย่อมมีอุปสรรคเกิดขึ้นมาอย่างไม่มีเครื่องหมายบอกเหตุแต่ตลอดพรรษาเราก็จำพรรษามาได้ด้วยความเรียบร้อยสมดังที่เราตั้งเจตนาว่าเราจะอยู่จำพรรษาตลอดไตรมาสเราก็สามารถรักษาได้ไม่ขาดตกบกพร่องแต่พอออกพรรษาแล้วเราก็พึงระมัดระวังแล้วเตือนตัวเราเองไว้เสมอว่ากิเลสนั้นมันไม่มีคำว่าเข้าพรรษาหรือออกพรรษากิเลสที่จะทำลายเราครอบงำเรานั้นมันครอบงำได้ทั้งในพรรษานอกพรรษาเพราะนั้นการทำความเพียรที่จะชำระกิเลสนั้นเราก็อย่าไปมุ่งเน้นแต่ว่าจะมาปฏิบัติเอาจริงเอาจังในช่วงเข้าพรรษาแต่นอกพรรษาเราก็ละหลวมปล่อยปละละเลยขี้เกียจขี้ค้านหรือหลอกแหลโลเลเหลวไหลไปอันนั้นเป็นเรื่องของการทำลายตัวของเราเองการประพฤติปฏิบัตินั้นเราจะต้องให้มีความสม่ำเสมอไม่ว่าจะในพรรษาหรือนอกพรรษาโดยเฉพาะพวกเราซึ่งเป็นนักบวชการที่เราได้ละวางภาระธุรกิจทุกสิ่งทุกประการในทางโลกไม่ว่าจะเป็นครอบครัวญาติพี่น้องภาระหน้าที่การงานที่เราเคยมีอยู่เคยรับอยู่เราได้ปล่อยวางสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไว้ข้างหลังหมดสิ้นแล้วเราก้าวเข้ามาสู่ศาสนาสู่วัดวาในสภาพของนักบวชหน้าที่ของนักบวชก็คือการบวชเมื่อเรามีโอกาสบวชขึ้นมาแล้ว เราก็จะใช้โอกาสในการที่เราได้มีโอกาสบวชขึ้นมานี่แหละ เป็นการมุ่งหน้าในการศึกษา
หลักธรรมหลักวินัยให้มีความรู้ความฉลาดความเข้าใจในหลักธรรมหลักวินัยที่พระพุทธเจ้าจะทรงบัญญัติไว้อย่างสมบูรณ์ยิ่งนั้นแล้วก็จะน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติขัดเกลากายวาจาใจของเราด้วยความทุ่มเทด้วยความเอาจริงเอาจังนี่แหละเป็นหน้าที่ของนักบวชเราแต่มาพิจารณาดูว่าถ้านักบวชเราบวชเข้ามาในพระศาสนานี้แล้วเราไม่สนใจไม่ใส่ใจในการศึกษาหลักธรรมหลักวินัยและก็ไม่สนใจใส่ใจในการน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติชีวิตของนักบวชเรามีคุณค่าอะไรมีแต่กินมีแต่นอนมีแต่การขับถ่ายใส่วัดใส่วาหาหลักหาเกณฑ์หาคุณค่าอะไรไม่ได้เลยมันก็เป็นคนเป่าปี้สู้คฤหัสถ์ฆราวาสเขาก็ยังไม่ได้เขาก็ยังมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวหรืออะไรต่ออะไรต่างๆแต่ชีวิตของนักบวชเราถ้าไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ของหลักธรรมหลักวินัยไม่มุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติแล้วมันอยู่แบบเป่าๆไปแบบเป่าๆไม่มีแก่นสาระอะไรเลยแต่นักบวชเรานี้เมื่อเราบวชขึ้นมาแล้วเราสามารถปลงวางภาระหน้าที่ทุกสิ่งทุกประการที่เป็นการปลงวางได้โดยยากซึ่งคฤหัสถ์ฆราวาสนั้นเขาแบกรับภาระเขายึดมั่นติดในภาระในกิจต่างๆทั้งหลายตั้งแต่ปากท้องตัวตนของเขางาบมายเขาจึงไม่มีโอกาสหรือไม่มีความสะดวกที่จะมาประพฤติปฏิบัติอย่างพวกเราแต่พวกเรานักบวชนั้นเราสามารถปลงวางภาระหน้าที่การงานหรือครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นสิ่งที่ปลงวางได้โดยยากแต่นักบวชเราก็สามารถปลงวางแล้วเพราะนั้นภาระทุกสิ่งทุกประการภายนอกเราไม่มีอะไรเลยแม้กระทั่งปากท้องของเราเองเราก็ยังปล่อยวางไว้ให้เป็นหน้าที่ของชาวพุทธหรือหน้าที่ของชาวบ้านชาวช่องเขาหามาอุปถากบำรุงพวกเราเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกประการที่พวกเราเคยแบกรับเคยยึดติดมานั้นเราสามารถปลงวางได้อย่างสิ้นเชิงก็เหลือแต่เฉพาะหน้าที่ของความเป็นนักบวชภายนอกเราก็มีข้อวัดมีข้อปฏิบัติซึ่งเป็นหน้าที่ของนักบวชเราซึ่งเป็นการดูแลสภาพแวดล้อมหรือความเป็นไปเพื่อจะให้การอยู่ร่วมกันของพวกเรามีความอบอุ่นมีความร่มเย็นเพราะนั้นข้อวัดหรือกิจวัตรต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่เราจะต้องดูแลกระทำให้เป็นสมบูรณ์จากนั้นมาเรื่องการขัดเกลาจิตใจเราก็ต้องมีความภาคความเพียรที่จะเข้ามาสู่การขัดเกลาจิตใจของพวกเราเองซึ่งจิตใจของเราแต่มันรกรุงรังไปด้วยตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์มันจึงแผ่เผาเรามากี่ภพกี่ชาติจนนับไม่ได้แต่ในชาติปัจจุบันนี้เรามีโอกาสเข้ามาสู่สภาพความเป็นนักบวชแล้วถ้าเราไม่เอาโอกาสนี้แหละมารีบเร่งขัดเกลาด้วยการประพฤติปฏิบัติทุ่มเทลงไปแล้วภพชาติที่เวียนว่ายตายเกิดต่อไปเราจะมีความมั่นใจอย่างไรว่าเราจะมีโอกาสอย่างนี้อีกเพราะฉะนั้นเรื่องอนาคตของภพชาติเราไม่ต้องไปกังวลเ
เพียงแค่เอาภพชาติปัจจุบันที่เราได้อัตภาพของความเป็นนักบวชมานี่แหละทุ่มเทขัดเกลาประพฤติปฏิบัติเอาจริงเอาจังถ้ายิ่งได้จบสิ้นลงไปในภพชาติปัจจุบันนี้ก็ยิ่งประเสริฐดังเช่นพระพุทธเจ้าตลอดจนพระสงฆ์อรหันต์ทั้งหลายต่อนั้นแต่ถ้าแม้เราไม่สามารถขัดเกลาให้มันจบสิ้นลงไปในภพนี้ชาตินี้แต่ด้วยความภาคความเพียรที่พวกเราพากันประพฤติปฏิบัติขัดเกลานั้นมันก็สะสมไว้เป็นนิสัยวาสนาบารมีขึ้นมาก็ทำให้ภพชาติของเราข้างหน้านั้นสั้นลงหรือมีโอกาสให้พวกเราได้อัตภาพอย่างนี้ต่อไปเพื่อจะไปต่อยอดเอาให้จบสิ้นลงไปในภพชาติต่อไปเพราะในการบวชขึ้นมาหรือการประพฤติปฏิบัติของเราเองนั้นเราต้องน้อมเข้ามาพิจารณาดูตรวจตาดูตัวของเราเองเสมอนับตั้งแต่ตรวจตาดูภายนอกอาการกายวาจาของพวกเรานั้นที่จะต้องทำให้ดียิ่งขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีกเราต้องปรับปรุงอยู่เสมออย่าไปหยุดเพียงเท่านี้พิจารณาดูว่าทำอย่างไรมันจึงจะมีความดีงามมีความเรียบร้อยมีความสมบูรณ์ยิ่งไปกว่านี้อีกไหมเบื้องต้นคือนำเอาพระวินัยหลักพระวินัยมาตรวจตาดูดังเช่นที่เราได้ลงอุโบสถลงปาฏิโมกข์ก็เพื่อมาตรวจตาดูพระวินัยในตัวของเราเองว่าสมบูรณ์แล้วหรือยังขัดตกบกพร่องอย่างไรเพื่อเราจะมีความระมัดระวังสำรวมแล้วก็ปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นไปและข้อวัดข้อปฏิบัติทั้งหลายอันเป็นกฎเป็นระเบียบของวัดของวาของสำนักเราได้ปฏิบัติอย่างสมบูรณ์แล้วหรือไม่อันนี้เราก็ตรวจตาดูถ้ายังไม่สมบูรณ์ยังขาดตกบกพร่องอย่างไรเราจะไม่ถือทิฏฐิมานะความดื้อรั้นดันทุรังต่อหมู่ต่อพวกต่อกฎต่อระเบียบเหล่านั้นเราจะรีบเร่งปรับปรุงตัวเราเองให้ดีให้ถูกต้องให้สมบูรณ์ขึ้นส่วนภายในจิตในใจของเราก็น้อมเข้ามาดูว่าการประพฤติปฏิบัติของเรานั้นจิตใจของเรามีความสงบแล้วหรือยังหรือสงบอย่างพอเพียงแล้วหรือไม่เพราะหากจิตใจไม่มีความสงบไม่มีสมาธิเป็นที่ตั้งแล้วเราจะไปหาความสุขภายในจิตในใจให้เรามีกำลังจิตกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติหรือในการอยู่ในเพศสมณะนี้ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นความเป็นอยู่ของเราจะมีความร่มเย็นอบอุ่นมีความสุขในความเป็นอยู่หรือในการดำเนินชีวิตของพวกเราเองนั้นจิตนั้นต้องมีความสงบเป็นเบื้องต้นไม่ใช่มีแต่เล่ร่อนยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับความนึกคิดปรุงแต่งมัวเมาไปกับอารมณ์เรื่องราวอยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นอย่างนั้นแหละจิตใจก็มีแต่ความเศร้าหมองขุ่นมัวมีแต่ความดิ้นรนแล้วเราจะไปหาความสงบสุขมาจากไหนเพราะฉะนั้นการอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบนี้จึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่งในนักบวชเราในนักประพฤติปฏิบัติเราเพราะความสงบภายในจิตในใจนี่แหละจะเป็นพื้นฐานนำความเจริญยิ่งขึ้นไปในการประพฤติปฏิบัติเป็นการเสริมปัญญาของเราที่จะพิจารณาแก้ไขชำระปัดกวาดจิตใจของเราได้อย่างแยบคายรอบคอบเพราะฉะนั้นการอบรมจิตใจของเราเองให้มีความสงบเราต้องมีความเชื่อมั่นตั้งความเชื่อมั่นลงไป
ในการทำของเราเอง เราจะยกบทธรรมใดขึ้นมากำกับจิตหรือเป็นหลักยึดของจิตเช่นว่าเราจะยกเอาคำบริกรรมพุทโธพุทโธมาหรือเราจะยกเอาอานาปานสติการกำหนดลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธเราต้องเชื่อมั่นลงไปในวิธีที่เราทำนั้นอย่าเปิดช่องให้วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยเข้ามาครอบงำได้เพราะถ้าวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยเข้ามาครอบงำจิตใจของเราแล้วการประพฤติปฏิบัติของเรานั้นมันจะลวนเลมันไม่มั่นคงมันก็เลยมีแต่ความหลอกแหละโลเลเหลวไหลในการประพฤติปฏิบัตินั้น จิตก็ไม่เข้าอย่างเข้าสู่ความสงบได้เพราะฉะนั้นเราตั้งความเชื่อมั่นลงไปเช่นว่าเรายกเอาพุทโธมาเป็นงานของจิตเราก็ต้องเชื่อมั่นลงไปในคำบริกรรมของพุทโธนี้แหละที่จะนำพาจิตใจเราไปสู่ความสงบได้จากนั้นฝ่าเป็นฝ่าตายลงไปในคำบริกรรมของพุทโธสิ่งอื่นนอกออกไปจากพุทโธแล้วเราจะไม่ให้ความสำคัญไม่สนใจทั้งนั้นตายก็จะตายไปกับคำบอกพุทโธอยู่ก็จะอยู่กับคำบอกพุทโธไม่ปล่อยพุทโธทั้งเป็นทั้งตายจับมันให้แน่นด้วยความมีสติกำหนดระมัดระวังรักษาจิตให้อยู่กับคำบริกรรมบอกพุทโธจริงๆให้มันอยู่ได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคตอนเราเอาจริงเอาจังลงไปอย่างนี้แล้วไม่เนิ่นช้าจิตต้องอย่างเข้าสู่ความสงบได้เมื่อจิตอย่างเข้าสู่ความสงบได้แล้วครั้งแรกต่อไปครั้งสองครั้งสามต่อไปมันจะไม่เป็นความยากยุ่งยากวุ่นวายเหมือนกับในความสงบในครั้งแรกเพราะต่อไปนั้นเราจะมีความเชื่อมั่นมั่นคงอยู่ในคำบริกรรมนั้นเมื่อเรามีความเชื่อมั่นอย่างลากลึกลงไปนั้นความลวนเลจะไม่เกิดขึ้นไม่มีขึ้นเลยเพราะเราสัมผัสผลจากการทำแล้วจากด้านการทำความสงบนับวันจะมีความคล่องแคล่วรวดเร็วในความสงบจนกระทั่งเป็นพื้นฐานของจิตที่มีความสงบเมื่อจิตที่มีพื้นฐานของความสงบเป็นสมาธิมีความหนักแน่นตั้งมั่นการขี้คายพิจารณาทางด้านปัญญาแต่ละครั้งก็จะมีความชัดเจนมีความแยกคายมีความรอบคอบในการพิจารณาอย่างยิ่งการพิจารณาของนักปฏิบัติอย่าทิ้งเรื่องการพิจารณากายการพิจารณากายนี่เป็นความสำคัญในเบื้องต้นการพิจารณากายให้หนักแน่นในการพิจารณาในสภาพอัตภาพของความเป็นอสุภะอสุภังมันพิจารณาลงไปในความเป็นอสุภะไม่ว่าจะละเอียดแยกคายอย่างไรเนี่ยเอาตามจริตนิสัยของแต่ละท่านแต่ละคนไม่ต้องไปถอดแบบจากผู้นั้นผู้นี้มาเอาความคล่องแคล่วของเราไปใช้ได้เราจะพิจารณาไปในลักษณะความเป็นอสุภะของรูปลักษณะของกลิ่นของสีพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงไปทั้งที่มีลมหายใจเข้าออกจนกระทั่งหมดลมหายใจเข้าออกจนแตกสลายออกไปเอาเป็นละเอียดเหมือนกับไก่คุยเขี่ยหาอาหารนั่นแหละแตกกระจุยกระจายไปตราบใดก็ตามที่มันยังไม่ยอมรับในสภาพของความเป็นอสุภะแล้วคุยเขี่ยลงไปพิจารณาลงไปไม่ต้องไปคาดหมายหรอกว่าเราพิจารณามากี่ครั้งแล้วจะพอเมื่อไหร่เพราะถ้าหากมันพิจารณาไปถึงสุดแล้วหากมันสันติโกรู้เองทางนั้นในผลของการปฏิบัติธรรมเมื่อพวกเราเอาจริงเอาจังลงไปอย่างนี้แล้วการประพฤติปฏิบัติของเราก็มีความเจริญก้าวหน้าในธรรมความเป็นอยู่ในอัตภาพของนักบวชของพวกเราเนี่ยเราจะอยู่ได้อย่าง
เพลิดเพลินในการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วตัวของเราเองนั่นแหละจะมีความเชื่อมั่นในตัวของเราเองในความเป็นนักประพฤติปฏิบัติอย่างแท้จริงแล้วเราจะเห็นคุณค่าของธรรมะที่เราประพฤติปฏิบัติเข้ามาสัมผัสด้วยการปฏิบัติของพวกเราเองนี่แหละเป็นเส้นทางนำพาความเป็นนักบวชของเราไปสู่จุดหมายปลายทางคือความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นการที่พวกเราสามารถรักษาชีวิตอัตภาพของพวกเรามาจนถึงปัจจุบันนี้มาจนกระทั่งถึงวันออกพรรษาแล้วเราอย่าปล่อยชีวิตของพวกเราให้สูญเปล่าไปการเคยประพฤติปฏิบัติมาด้วยความหนักแน่นมั่นคงอย่างไรให้เพิ่มพูนความหนักแน่นมั่นคงยิ่งขึ้นไปนับวันต้องมีความหนักแน่นยิ่งขึ้นไปไม่ใช่ว่านับวันอ่อนแอลงอ่อนปวกเปียกลงอ่อนปวกเปียกลงอันนั้นไม่ถูกต้องนักปฏิบัติแล้วเพื่อมุ่งสู่มรรคผลนิพพานมุ่งสู่ความพ้นทุกข์นับวันต้องให้มีความหนักแน่นมั่นคงในธรรมวินัยในข้อปฏิบัติยิ่งขึ้นไปแล้วพวกเราเองจะใช้ชีวิตของนักบวชของพวกเราอย่างมีคุณค่าจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางของพวกเราได้อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นในการที่พวกเรามีโอกาสอยู่ในการจำพรรษาของเรามาอย่างปลอดภัยจนกระทั่งถึงวันออกพรรษานี้นับว่าเป็นความโชคดีของพวกเราที่สุดแล้วเมื่อออกพรรษาแล้วเราอย่าปล่อยให้ข้อปฏิบัติของเราย่อหย่อนลงให้มีแต่หนักแน่นมั่นคงจริงจังยิ่งขึ้นไปความเจริญในธรรมจะเกิดขึ้นมาต่อพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกองค์อย่างแน่นอนจึงขอฝากแง่คิดข้ออ่านข้อธรรมไว้แก่หมู่เพื่อนขอให้พากันหนักแน่นมั่นคงเพื่อความเจริญในธรรมของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคน